ôi tivi vẫn em tui em ôi té rồi khu in mẹ top thu rồi xong thế ít lu top bằng à địch lao ô ôi vẫn fail đun tivi enemy bright anh khu mà tivi enemy hiện vẫn hẳn fail đun em ôi ha Sunday school lo man chu awan thabe o kha la omnan ek din ye ti kan lu ek din ye lu thei ti kan mama swak thei lo swak thei la wang chu ek din ye lu theiฉันสวยง่ายมี please ดิพ่อรอดูตัวเล็กๆสุดปฏิฆาตออกเฮ้ยให้เจ๊จูอารมณ์โอยมาทีอันฟักกะโลโอ้อันเราฟักโลเฮ้ยกันติดดังห่าหลังเนี่ยหาอีหลุดเลยอีเก๋ตีตังเลยไงโอ้ฉันชอบโดนตัวเราเจเนี่ยเก๋ตีตังเลยจวนใช่ไอ้ฮะอันหอมอมมั้งไงอะไรมจังเลยไม่หนมนะจูโอ้ยอันวันผมเทียมเม่โอ้ยพวกเล็ดตาจูอันไหวสู้สุดยอดลากโรโอ้เรียกกันลากกันเอาผมชกตัวน่ะสร้างอันโอ้ยอะพวกเลยแต่ดูไหมตัวน่ะสนเตอันอะพวกไรกับหมุดเทเราเร่เงินผมเทียมให้บุ๋มบัวข้าเองต้องข้าต่อวันไรโรโอ้เรียกแต่เราอินริงังเคยเราผมเลี้ยรู้เลยสร้างให้ผมโดนเนี่ยสนเตเราผมรอกับอินริงันเนี่ยแล้วผมรอเลยผมเลยรอเลยกระทากงว้าวยาวยาอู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 ยาแล้วก็หันดวงโอ้ยโอ้เจ๊เป็นพวกมิลิกซิลัสโอ้ยพวกเหลี่ยตาอะเจ๊เป็นพวกพูดแล้วไหมโอ้สร้างอันนั้นผมเฉลี่ยสร้างอีผมเฉลี่ยมีใบเต้เคยกันแล้วผมเวทีหน้าบ้าประคัดคู่ตาควางกันผมช้างให้ผมปอกกันผมโดนนะคู่ตาควางกันผมโดนตอนนี้ก็ผมเลี้ยงยังไงบุลาพวกก็ผมเมียพวกเมียเราว้าเดี๋ยวว่าไงina pero ka pense ina pero azau to ti kan ui azau ta akang ati le to alo mami bu ka lo han lo ni le apa na la do de kan lo om du so star so moi de pati star so moi khai Voi na hianin mamte thil Nghahhlelh em mai kha ron thlenga ahem surprise ama gen ni min hun sao ta sao phe rồi ta phe phot te na ki nei hong don nya somte ta tu rồi nya sao ta son han chu phot la fel takin ta han chu phot te le ama gen ya hey himo Engerin Dodong Yay Indang lang lau thenga mo mamte ba sen te I open ma khan mo open ma khan thil thadeu iti ngai phot ta ni chu so ta picnic na a chawon isoi tur dan ang takin ring dewin rang deu ni lawin chawon kha thadewin han soi te le chuan hei hi hong าง ang สร้างสมนิบทนา kut nung i sui lo สร้างสร้าง Ai, เอ๊ะกุดนงอีสุยเรา Ai, สร้างสร้าง Ai, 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 Ai
ประเทศถุยเราง่ายถางอู้ติมาสักตัว อามานังมาโอ้ประเทศถูก เกมันกับเราง่ายถาง ประเทศถูกง่ายทางอู้สาวก็เลยก็ถักเด้เหรอ ใครเงี้ยติงเงี้ย สาวสมิปทุมนะมันเว้นดูจูลลบานียก็เลสันระวังอันนี้จวนนูเบชินทุกมันเต้มันบดที่ชินะจนนี่ตัวข้าวเต้มันช่วยชินกันหนูนะฮีมันเสียงจะชินนะอามาไม่วางยังเห็นลูกมาเต้มันช่วยชินอันนี้ที่น่าเสียงกระร้อนส่งเลยละที่เฉลยเด็กนั่นก็หาตัววังนั่งกันแห่งายอมเสียอีแต่ตุ่มในเดียงนี่มันสักวันชินนั่นดิเราดูเด็กบิดปัวก็มาเฮียนตัวการนี่บัวใส่ชินะแล้วลูกที่เชี่ยวทีตัวนัวเฮียนเลี้ยงนี่นี่ที่ลูกวิ่งชัดนั่นแหละนี่นี่กันดำชูจงมันสุยเจแล้วก็ดิชวนเราไปนักกุ้งควายก็ไม่งั้นเย้เทียนลูกเช็คทำอะไรเลย อะไรใครทำไมถึงให้คนดูล่ะปดเช็ดรอปดเช็ดแล้วห้องอะไรเลย เจ็กตัวนี้ โอ้ยเสียเสียโอ้ยห้องถอยละเลยนี่ดีเด้อาป้าคนปุยโดนมีอาป้ามันปุยที่คนปุยโดนมีบักเจล่าอาป้าบักเจล่าโซ่ป้าบักเจล่าไอ้โซ่ไปดำจวนบ่กับยักตัวนี้โอ้เลยโซ่อาป้าเนี่ยยิงห้องโดนมีจุ๊บอินโดลงข้างหากรีโตพวกก็อยากไปเตะกับเราเอ็นชีนะบ็อกซ์คาไม่ลงหมูชีนติ้งเงี้ยบ็อกซ์คามาหันเอ็นพอดเลยก็อยากโอ้ยวันเฉยก็อยากเล่นมิซี่ว้าวขันห้องเตะช่วงไอ้ติ้งเงี้ยกับเราเอ็นชีเอ็นจ้าแต่มาไปกับเราขนาดนี้ฟิล์มครูได้เป็นห้องรอมาดุกจุกจุยหมูโมคงจุกจุอับเบาเลยสิโมสารังนี่นะอินกินแล้วนี่ข้าวไปปุ้ยเอ็งเราง่ายนี่ค่ะเทแล้วง่ายนี่ค่ะโอ้ว้าวเริ่มคมจะปังง่ายยังง่ายเราเจี๊ยว้าวใช้เล็กให้กับนักเตะอันฟันชาเวว้าวอินโดลงอันไหนตาบ่อยปุ้ยันว่าหันชาเวโอ้เฮ้อุ้ยชาก็ดีให้เอ็งเงี้ยไอ้แข็งโอ้ข้าพอแค่ตัวแค่รอเลยเอ็งเงี้ยชมก็หันเอ็งเจ๊เฮ้ยอาปาแค่ตัวแล้วโอ้มันนี่เฮ้ยจุ๊โม่เฮ้ยที่ฮะนะแค่แถมลงนี่สิไอ้ที่นี่สิไลนี่ค่ะหันชาเวเฮ้ยอุ้ยเคยนะฟังชมเยี่ยมว้าวตาจี对呀วันชาโอ้甜下一多呢地蛋甜下一เนี่ยนี่rồi té in tiroวัน甜อีออฟโมไปเตอออฟrồi té in tiroไปปุ้ยrồi té in chua ta ti tu nya so ta ale laไปti don nya ente wa ha甜ha ไอ้ไก่บ่นั่นเอาไปเวโรค่ะไปเตให้ไปเตตาโอ้ยว่าหันชาเอ็มเฮ้เจ็ดไฟแต่ละชมเนมโรปุยเสียบางปุยอินโดลงซูโอ้ยชาฮิกติไม่อะคูแบทเทิลชิพปะนี้ชมมามีอะเป็นข้าขโมยลงอันนี้ค่ะคงเห็นนี่ที่ไหนอีกอะชัวตาคาเวลาโรโซ่ก็เลยโรโอ้เอ็งที่นี่กะชัวเอ็งที่นี่เทียมอ่ะเทียมเลยฮะเล็กตัววูทีวีว้าวไม่ได้วัวละหันกับเลยชินเดเอ้ยโอ้ยหันกับเลยชินเดเอ็งที่นี่ติดตัวที่ข้าจะโลฟิ
ทีมครูได้วินติโรไอเลียกับละเลียดาละกับโรเลียดาละลงค่ะว้าวทั้งกับชิ้นเตะ กับเฮ้ยเงี้ย อินโดลงเท่านี่ค่ะ เอาตา โอ้เอาตา มาเอาตา เอาตา ตื่น สมเด็จกับชิ้นเตะกับหมูจ้ากันเนี่ย ตื่น กับหมูเทเราก็จะจังจวนโอ้ยว่าของชาทั้งกับชอบชิ้นเตะโถนะคะเราที่ด่าชัดเชนซี่ยังที่มอเอาอีมาติบ้ามาเลยตัวกันปรุกเวลมันนี่ร้อนชอบมันอีกนี่ประคันสุดดีเสียตัวเสียเลยบ่อยๆเห็นกับชอบเตะข้ากับหมูจ้าลูกตุกว้าวบ้านชอบประคันข้าไปเวโรอีน่าลองประคันโจข้าไปเวโร บ้ากังเงี้ยบ้ากัง อินโดลงอันนี้ค่ะ คุยไงมันมันมันจูเฮฮิโมมันจูสางเละที่มันนี่ให้มันเตาลูกตุกคุยอยากกับเราเอ็นจังลูกอินโดลงฮีชาก็ติ้วตุกาลกไปเด้กับเราเอ็นจังลกคุยอุ้ยพันเราเร่โอ้โฟตปอสสมโหน่าพี่เด็กรุ่งงงเลยสิโอ้เฮ้ยพวกอัจฉริยะไม่น่าตาตัวออกมาลงกินเอ็นเดอินเอากับเนี่ยสัวมีไม้เจ้านากาเราตัวหนัวงงมึงไงอุ้ยชากะตีบ่อยผู้อินโดลงค่อยช่างแล้วลักสักกับอินโดลงค่ะอุ้ยเฮ้ยสิไลเดียเนี่ยแอร์เพลนเดียเนี่ยอากาศชอบเทสินตัวชาซีเฮ้ยผู้อินโดลงกันเนาะเดี๋ยวอินโดลงกันเนาะฟังจังเดียเนี่ยเวียโอ้ยเอ็นจินโดนทางตุกอ่ะอาตาบางเวอินโดลงฮิชาซินโอ้ตัวใบเต้ตตีใบผู้อินโดลงฮิแอร์เพลนเต้ชมาให้ชักเราลักโดนหัวมุดที่เห็นส่วนเสียหรอเฮ้ชาซินตัวแบทเทิลชิปนี่ฮิชาไม่หันซ้ายเดี๋ยวลบเตะอินโดลงลาค่ะหันซ้ายเดี๋ยวลบเตะ